เรื่องราวของหลี่จืออันนางเอกของเรื่องนี้เธอเป็นคุณหนูตระกูลใหญ่แห่งตระกูลหลี่เป็นบุตรสาวเพียงคนเดียวของแม่ทัพใหญ่เพราะอำนาจที่มีของตระกูลทำให้องค์ชายสามแห่งแคว้นเหลียงต้องการเกี่ยวดองกับเธอจึงวางแผนให้เธอถูกงูกัดจนตาบอดหลอกให้เธอหลงรักแต่เมื่อเขาได้สมดังใจปรารถนาเขาก็สังหารคนในตระกูลของเธอจนหมดสิ้นเมื่อเธอได้โอกาสกลับมาเกิดมาอีกครั้งจึงแกล้งเป็นหญิงตาบอดเพื่อกำจัดศัตรูโดยที่ไม่เคยรู้ความจริงเลยว่ายังมีคนที่ห่วงใยและรักเธอจากใจจริงคอยอยู่เคียงข้างมาเสมอตั้งแต่เมื่อชาติก่อนหลังจากเจอเรื่องราวที่โหดร้ายและมีจุดจบอันน่าเศร้าหลี่จืออันนางเอกของเรื่องนี้ก็ได้ย้อนเวลากลับมาเกิดมาอีกครั้งเธอกลับมาในช่วงเข้าพิธีแต่งงานกับองค์ชายสามพอดีที่สำคัญไปกว่านั้นครั้งนี้เธอไม่ได้ตาบอดอีกแล้วและในวันนี้เองที่ครอบครัวเธอถูกคนที่เคยรักสังหารอย่างเลือดเย็นเพราะต้องการชิงขุมทรัพย์ยกมังกรแต่ชาติก่อนเธอที่รักเขามากกลับไม่เคยรู้เรื่องนี้เลยเมื่อได้มีโอกาสกลับมาเกิดมาอีกครั้งเธอจึงตั้งใจว่าจะแก้แค้นทวงคืนความยุติธรรมกลับคืนมาให้ได้แม้นางเอกจะอยากฆ่าองค์ชายสามชายที่เธอเพิ่งแต่งงานเป็นสามีด้วยเพื่อแก้แค้นให้กับครอบครัวแต่เธอก็ต้องอดทนไว้เพราะทุกอย่างมันจะง่ายเกินไปคนชั่วต้องได้รับบทลงโทษอย่างสาสมจึงรีบกลับไปที่ห้องหอทำตัวให้ดูเหมือนว่าไม่รู้เรื่องอะไรและรอสามีสุดชั่วของเธอกลับมาเมื่อถึงเวลาเข้าห้องหอจู้หวยเฉินสามีในนามของนางเอกหรือองค์ชายสามเขาเดินเข้ามาพร้อมชูรักของเขาชื่อว่าต้วนอีโหลหรือแม่นางต้วนระหว่างที่เขากำลังจะดื่มสุรามงคลกับนางเอกเพื่อให้พิธีแต่งงานในวันนี้เสร็จสมบูรณ์แม่นางต้วนก็ดึงตัวเขาเข้าไปจูบอย่างดูดดื่มต่อหน้าเธอทำให้นางเอกที่แซงตาบอดเจ็บแค้นน้ำใจมากที่พวกเขากล้าเหยียดหยามเธอได้ถึงเพียงนี้ในระหว่างนั้นจูหวยจินหรือองค์ชายเจ็ดซึ่งเป็นพระเอกของเรื่องนี้และเขาเองก็ได้กลับชาติมาเกิดใหม่เช่นกันเขาเฝ้าดูเหตุการณ์ทุกอย่างอยู่ด้านนอกเมื่อเห็นนางเอกกำลังถูกเหยียดหยามทำให้เขาแค้นเคืองแทนเธอมากจึงซุ่มดักยิงธนูเพื่อช่วยจัดการศัตรูให้อยู่ด้านนอกอีกแรงเพราะไม่อยากให้เธอต้องเผชิญเรื่องราวเลวร้ายเพียงลำพังลูกธนูแห่งความโกรธแค้นจึงลอยเลี้ยวผ่านหน้าองค์ชายสามกับแม่นางต้วนชูรักของเขาไปอย่างเฉียดฉิวนางเอกจึงแซงตกใจว่ามีนักฆ่ารอบเข้ามาในคืนนี้แต่องค์ชายสามก็แซงทำเป็นว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นในห้องนี้มีเพียงเขาและเธอ2 คนเท่านั้นแต่เธอก็ไม่เชื่อจึงตะโกนเรียกทหารให้มาช่วยและอาศัยโอกาสนี้ทำท่าตื่นตระหนกตกใจพยายามใช้ปิ่นปักผมป้องกันตัวเองแต่จุดมุ่งหมายที่แท้จริงคือเล่นงานองค์ชายสามโดยแซงเอาเรื่องตาบอดมาอ้างจนสามารถเล่นงานทำให้ดวงตาข้างหนึ่งของเขาได้รับบาดเจ็บทำให้องค์ชายสามโมโหมากแต่ก็ต้องข่มอารมณ์เอาไว้เพราะเป้าหมายที่แท้จริงที่เขาแต่งงานกับนางเอกยังไม่บรรลุผลสำเร็จจากนั้นเขาก็รีบพาทหารออกไปตามล่ามือสังหารทันทีทำให้นางเอกรู้สึกสะใจมากที่แผนการแก้แค้นของเธอกำลังเริ่มต้นไปได้ด้วยดีเมื่อองค์ชายสามกับชูรักพาทหารออกไปตามล่าหามือสังหารที่ยิงธนูหมายเล่นงานเขาในคืนนี้นางเอกก็รีบไปอาบน้ำเพื่อล้างกลิ่นคาวเลือดจากบาดแผลขององค์ชายสามทันทีพระเอกซึ่งถูกทหารตามไล่ล่าจึงแอบไปหลบซ่อนตัวที่ห้องของเธอทำให้เธอตกใจแต่ก็ข่มใจเอาไว้และแกล้งถามว่าใช่ท่านพี่หรือไม่พระเอกจึงรีบเข้าไปปิดปากเธอเอาไว้ทำให้เธอได้แต่ยืนอึ้งไปชั่วขณะและนึกย้อนถึงเรื่องเมื่อชาติก่อนที่เขานั้นเป็นเพียงองค์ชายผู้อ่อนแอคีโร่คนหนึ่งเท่านั้นแต่ชาตินี้เขากลับดูต่างออกไปเพราะทั้งเป็นวรยุทธ์และดูแข็งแกร่งเมื่อทหารบางส่วนตามมาถึงห้องของนางเอกพระเอกจึงจับนางเอกกระโดดลงอ่างอาบน้ำด้วยกันเพื่อซ่อนตัวจนกระทั่งทหารพากันออกไปทั้งสองจึงรีบโผล่ขึ้นมานางเอกจึงมองพระเอกได้ชัดเจนและรู้สึกสงสัยที่เขาใส่ชุดแต่งงานก่อนจะรีบดึงสติกลับมาและแกล้งทำเป็นตกใจพร้อมตบหน้าเขาทันทีเพื่อกลบเกลื่อนที่เธอถูกขัดจังหวะอาบน้ำอยู่ในสภาพเกือบเปลือยเปล่าทำให้พระเอกไม่รู้จะแก้ตัวยังไงจึงตีเธอให้สลบไปแทนเช้าวันต่อมาองค์ชายสามส่งทหารมาค้นห้องหอเพื่อหาขุมทรัพย์หยกมังกรซึ่งคือแผนที่ขุมทรัพย์ประจำตระกูลนางเอกที่เขาอยากได้แต่ก็ไม่เจออะไรเมื่อนางเอกตื่นขึ้นมาเขาก็ให้เธอเตรียมตัวออกเดินทางกลับเมืองหลวงพร้อมเขาพร้อมกำชับให้เธอนำของมีค่าที่พ่อของเธอมอบเอาไว้ให้ไปด้วยแต่หากเธอกลัวมันสูญหายก็ฝากเขาเอาไว้ได้นางเอกจงรู้ได้ในทันทีว่าทุกอย่างที่เขาทำลงไปแซงทำดีให้เธอหลงรักล้วนเป็นเรื่องโกหกแท้จริงแล้วเขาแค่ต้องการสมบัติของเธอเท่านั้นทำให้เธอยิ่งโกรธและแค้นใจและรังเกียจเขามากขึ้นไปอีกก่อนจะแกล้งบอกว่าของสำคัญที่ท่านพ่อมอบเอาไว้ให้ก็คือตัวเธอเองหากเขาเพียงแค่ดูแลและคอยปกป้องเธอให้ดีอย่างอื่นก็ไม่สำคัญแล้วทำให้องค์ชายสามได้ฟังก็รู้สึกโกรธและคิดจะลงมือกับเธอ
แต่โชคดีพระเอกเข้ามาขัดจังหวะซะก่อนพร้อมบอกว่าเหล่าทหารกองทัพตระกูลลีกำลังมารอส่งนางเอกอยู่ด้านนอกองค์ชายสามจึงยั้งมือเอาไว้และรีบกลับไปเตรียมตัวออกเดินทางกลับแคว้นนานทันทีเมื่อถึงเวลาออกเดินทางองค์ชายสามก็โกหกนางเอกว่าพ่อกับแม่ของเธอติดงานสำคัญจึงไม่สามารถออกมาส่งได้นางเอกจึงได้แต่ก้มลงกล่าวอำลาพ่อกับแม่ที่หน้าประตูแทนแซงทำเป็นไม่รู้ว่าพวกท่านถูกชายชั่วอย่างเขาสังหารแล้วและคิดจะส่งสัญลักษณ์ลับที่มีแค่คนในกองทัพเท่านั้นที่รู้เพื่อขอความช่วยเหลือจากพวกเขาแจ้งให้รู้ว่ามีความผิดปกติเกิดขึ้นในตอนที่ทุกคนออกมายืนส่งเธอเดินทางแต่เพราะมีทหารลับขององค์ชายสามซุ่มอยู่ทุกจุดเธอจึงได้แต่เก็บมันเอาไว้ก่อนเพราะหากสู้กันขึ้นมาในตอนนี้ก็คงยากที่จะชนะระหว่างออกเดินทางองค์ชายสามให้พระเอกนั่งรถม้าไปเป็นเพื่อนนางเอกปลอมตัวเป็นเขาเพื่อเอาใจเธอแทนเพื่อหวังให้เธอเชื่อใจพร้อมสืบหาเบาะแสขุมทรัพย์หยกมังกรด้วยทำให้นางเอกแม้จะรู้ว่าเป็นพระเอกสวมรอยแทนพี่ชายแซงเป็นสามีของเธอก็แกล้งทำเป็นไม่รู้เพื่อไม่ให้พวกเขาสงสัยว่าเธอไม่ได้ตาบอดและถึงแม้พระเอกจะดีกับเธอมากคอยดูแลเธอไปตลอดทางอีกทั้งน้ำเสียงของเขาก็ดูคุ้นเคยว่าคือคนที่คอยอยู่ข้างๆเธอมาตลอดตั้งแต่เมื่อชาติที่แล้วแต่เธอก็ไม่อาจให้อภัยเขาได้เพราะคิดว่าเขาคือกำลังคนสำคัญคอยช่วยองค์ชายสามหลอกเธอพี่ชายกับน้องชายย่อมเลวเหมือนกันโดยไม่รู้ว่าแท้จริงแล้วเขานั้นรักเธอจากใจจริงแม้จะรู้ว่าการคอยอยู่ปกป้องเคียงข้างเธอนั้นจะอันตรายมากถึงจะถูกวางยาพิษเขาก็ยอมแลกเมื่อเดินทางไปถึงแคว้นน่ะองค์ชายสามก็ส่งให้นางเอกไปอยู่ที่ตำหนักร้างเพราะอยากสร้างความลำบากให้เธอไม่ให้อยู่สุขสบายทำให้คนรับใช้จึงไม่เคารพเธอทั้งขโมยของและถุยน้ำลายใส่ชาเพื่อมอบให้เธอดื่มทำให้เธอจึงต้องจัดการสั่งสอนเพราะชาติก่อนเหล่าสาวใช้ตัวดีทั้งหลายก็รังแกเธอให้ได้รับความลำบากและเจ็บช้ำน้ำใจอยู่ไม่น้อยจึงต้องการเอาคืนให้สะสมเธอจึงปฏิเสธไม่ดื่มชาถ้วยนั้นทั้งยังประกาศว่าแม้ว่าเธอจะตาบอดแต่ก็เป็นถึงบุตรีแม่ทัพหากต่อไปใครคอยอยู่ปฏิบัติเธอก็จะดูแลและปกป้องอย่างดีแต่หากใครคิดทำร้ายเธอก็จะไม่ปล่อยออกมาเช่นกันพร้อมให้ทุกคนตัดสินใจว่าจะอยู่หรือจะไปหัวหน้าสาวใช้ได้ฟังที่นางเอกพูดจึงรู้สึกหมั่นไส้จึงอ้างว่าตนชอบในความซื่อตรงของนางเอกมากหากเธอยอมดื่มน้ำชาที่นางรินให้เพื่อเป็นการคารวะก็จะยอมเชื่อฟังแต่โดยดีสาวใช้อีกคนจึงห้ามนางเอกเอาไว้อ้างว่าชาเย็นแล้วจะรินให้ใหม่หัวหน้าสาวใช้จึงถลึงตาใส่นางก่อนจะพูดว่านางเอกเป็นคนประหยัดมัธยัสถ์หากจะเทชาทิ้งก็น่าเสียดายทั้งยังสิ้นเปลืองอีกต่างหากนางเอกจึงเตะโต๊ะใส่หัวหน้าสาวใช้จนนางสะดุดล้มคุกเข่าลงจากนั้นก็นำชาแก้วนั้นกรอกปากนางไปทำให้นางดิ้นรนขัดขืนเพราะรังเกียจน้ำลายตัวเองที่เพิ่งถุยลงไปจนทำให้เครื่องประดับที่แอบขโมยของนางเอกไปร่วงลงมาจากตัวจึงจะรีบเก็บมันขึ้นมาแต่ถูกนางเอกแกล้งเหยียบปิ่นให้แทงมือเข้าซะสร้างความเจ็บปวดและเครียดแค้นใจให้นางมากจึงรู้สึกสงสัยว่าหญิงตาบอดเช่นนางเอกนี้ตาบอดจริงๆหรือเปล่าถึงได้ร้ายกาจถึงเพียงนี้จึงอยากลองพิสูจน์ความจริงดูจึงอาสาพานางเอกไปเดินชมรอบๆบริเวณตำหนักก่อนจะพาเธอเดินไปที่บ่อน้ำท้ายสวนตั้งใจผลักเธอให้ตกบ่อน้ำไปซึ่งเธอก็ได้แต่เล่นละครตามไปเพื่อไม่ให้ถูกสงสัยแต่โชคดีพระเอกพันมาเห็นเข้าพอดีจึงเข้ามาช่วยเอาไว้ได้ทันจากนั้นก็ให้นางเอกกลับเข้าไปพักผ่อนในห้องส่วนเขาก็จัดการคิวหัวหน้าสาวใช้ตัวดีทิ้งทันทีเพื่อให้นางเอกได้อยู่อย่างสงบและสบายใจตกดึกคืนนั้นองค์ชายสามเข้ามาหานางเอกเพื่อวางเผด็จศึกเธอในคืนนี้แม้เธอจะพยายามหาข้ออ้างมาบ่ายเบี่ยงว่าไม่สบายเขาก็ไม่สนใจเธอจึงตั้งใจจะคิวเขาแทนหากเขาล่วงเกินเธอแต่แม่นางตวนเข้ามาขัดจังหวะเข้าซะก่อนเธอจึงรอดตัวไปได้นางเอกจึงแอบไปฟังที่พวกเขาคุยกันจึงได้รู้ว่าองค์ชายสามสมคบคิดกับทูตต่างแคว้นเพื่อก่อกบฏเช้าวันต่อมานางเอกขอให้พระเอกที่สวมรอยเป็นองค์ชายสามมาอยู่ข้างกายเธอให้พาออกไปเดินเล่นที่ตลาดอ้างว่ามาเมืองหลวงครั้งแรกจึงอยากออกไปเที่ยวเล่นบ้างแต่เจตนาที่แท้จริงนั้นเธอต้องการนำสัญลักษณ์ลับของกองทัพไปติดเพื่อขอความช่วยเหลือจึงบอกกับพระเอกไปว่ามันคือป้ายขอพรให้บ้านเมืองอยู่อย่างสงบสุขเขาจึงอาสาช่วยเธอแขวนมันไว้ตามที่ต่างๆและแอบเก็บเอาไว้กับตัวหนึ่งอันเพื่อเป็นเครื่องรางของตัวเองแต่ตกตอนเย็นสัญลักษณ์ของเธอก็ถูกคนเก็บออกไปหมดเพราะเธอได้ให้สาวใช้คนสนิทจับตาดูไว้เพื่อมีใครที่รู้เรื่องสัญลักษณ์นี้จะมาพบเข้าเธอจึงเข้าใจไปว่าเป็นฝีมือของพระเอกแน่ๆและตอนกลางวันเขาก็แค่แสดงละครตบตาเธอเท่านั้นตกกลางดึกคืนนั้นนางเอกจึงแอบตามดูพระเอกจึงเห็นเขากับแม่นางต้วนร่วมมือกันอย่างลับๆสืบเรื่องขององค์ชายสามทำให้เธอเกิดความสงสัยมากเพราะชาติที่แล้วแม่นางต้วนจงรักภักดีกับองค์ชายสามเพียงคนเดียวแต่ชาตินี้นางกลับอยู่ฝ่ายพระเอกมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่
ไม่ว่าจะพยายามคิดยังไงก็หาความเชื่อมโยงของพวกเขาไม่ได้จนใจลอยเดินเหยียบเศษกิ่งไม้เข้าทำให้พระเอกตกใจนึกว่ามีสายลับจึงควางมีดสั้นออกมาหวังเล่นงานศัตรูทันทีทำให้นางเอกเกือบต้องตาบอดจริงๆแต่เพราะวรยุทธ์เธอเองก็สูงส่งพอตัวจึงจับมีดสั้นเอาไว้ได้จากนั้นก็รีบทำให้ตัวเองบาดเจ็บที่แขนแทนเพื่อไม่ให้ถูกพระเอกจับได้ก่อนเขาจะออกมาดูข้างนอกเธอจึงรีบทำท่าร้อนรนตกใจโผล่เข้ากอดเขาพร้อมบอกว่าเธอนอนไม่หลับจึงออกมาเดินเล่นข้างนอกแต่ไม่นึกว่าจะถูกคนทำร้ายหรือมีมือสังหารลอบเข้ามาที่นี่ทำให้พระเอกร้อนใจจึงรีบอุ้มเธอกลับห้องทันทีแม่นางตวนที่ได้เห็นภาพบาดตาบาดใจเหล่านั้นเข้าจึงรู้สึกแค้นเคืองใจนางเอกมากอีกทั้งยังรู้สึกสงสัยว่าเธอมักทำตัวลับๆล่อๆพร้อมหยิบสัญลักษณ์ลับของนางเอกออกมาที่นางเป็นคนไปเก็บมาเองเพราะไม่เชื่อว่าเป็นเครื่องรางจริงๆโดยที่ไม่ได้บอกให้พระเอกรู้จากนั้นก็คว้างมันทิ้งด้วยความโมโหด้านพระเอกหลังจากอุ้มนางเอกกลับห้องไปเขาก็ช่วยทำแผลทายาให้เธอพร้อมอธิบายเหตุการณ์ในวันนี้ให้เธอฟังว่าเป็นฝีมือองครักษ์ของเขาเองเพราะพวกเขากำลังสะสางงานสำคัญกันอยู่จึงเข้าใจผิดว่ามีสายลับแอบฟังซึ่งเธอก็ทำเป็นเข้าใจก่อนพระเอกจะอาการถูกพิษกำเริบขึ้นมาเขาจึงขอให้เธอช่วยเตรียมน้ำแช่สมุนไพรให้ระหว่างนั้นเธอก็แอบอ่านจดหมายลับขององค์ชายซามกับทูตซุยอี้ถึงแผนการก่อกบฏที่พระเอกให้แม่นางต้วนขโมยมาให้ก่อนจะรีบไปอยู่ข้างกายพระเอกเมื่อเขาเรียกหาเธอเพื่อไม่ให้เขาสงสัยเช้าวันต่อมาแม่นางต้วนแวะมาหาเรื่องนางเอกแต่เช้าเพราะรู้สึกสงสัยว่าแท้จริงแล้วนางเอกแกล้งตาบอดอยู่หรือเปล่าแต่นางเอกก็ไม่หลงกลทั้งยังพูดยั่วโมโหว่าให้นางเอาเวลาที่คอยหาเรื่องเธอไปอยู่กับพระเอกดีกว่าคอยจับตาดูเขาเอาไว้เดี๋ยวจะตกกระป๋องเอาได้ทำให้แม่นางต้วนตกใจและกระวนกระวายอย่าดึงพระเอกมาเกี่ยวข้องพร้อมบอกว่าเขาเคยมีบุญคุณกับตนมาก่อนจากนั้นก็รีบเรียกสาวใช้ให้พานางเอกไปเปลี่ยนชุดเพราะตอนบ่ายองค์ชายสามจะพาเธอไปไหว้พระที่อารามหลวงซึ่งองค์ชายสามวางแผนจะเล่นงานนางเอกที่นั่นเพื่อให้เธอยอมบอกเรื่องที่ซ่อนคุมทรัพย์หยกมังกรให้ได้เพราะเขาทนรอไม่ไหวแล้วพระเอกจึงรีบไปวางเพลิงวัดทันทีเพื่อป้องกันไม่ให้นางเอกต้องเจอชะตาเหมือนเมื่อก่อนอีกครั้งเพราะชาติที่แล้วเธอถูกกลั่นแกล้งจนล้มป่วยเกือบเอาชีวิตไม่รอดทำให้เขาที่เป็นเพียงชายอ่อนแอไร้ความสามารถในตอนนั้นต้องไปคุกเข่าอ้อนวอนขอยารักษาเพื่อช่วยชีวิตเธอเอาไว้จึงไม่อยากให้มันเกิดขึ้นอีกเพราะไม่อยากให้คนชั่วอย่างองค์ชายสามได้ใจเมื่ออารามหลวงถูกไฟไหม้จนเสียหายทำให้องค์ชายสามหัวเสียมากที่แผนการที่เขาวางเอาไว้ไม่เป็นไปตามที่ตั้งใจแม่นางตวนที่ถึงแม้จะเป็นสายลับของพระเอกแต่เพราะนางเองก็แอบชอบเขาอยู่ด้วยจึงโกรธเกลียดนางเอกที่ได้เป็นคนที่เขาห่วงใยคอยเทคแคร์ใส่ใจอยู่เสมอมากกว่าตนจึงช่วยองค์ชายสามคิดแผนการขึ้นมาใหม่อีกครั้งโดยหลอกให้นางเอกเดินวนรอบตำหนักหลายๆรอบจากนั้นก็พาเข้าห้องลับแกล้งว่าเดินทางมาถึงอารามหลวงแล้วจากนั้นองค์ชายสามก็รับบทเป็นผู้อาวุโสแห่งแคว้นผู้สิงสถิตอยู่ในอารามกล่าวหาว่านางเอกมีความผิดใหญ่หลวงที่แต่งงานกับองค์ชายแล้วแต่ยังปกปิดที่ซ่อนขุมทรัพย์หยกมังกรอยู่ช่างอกตัญญูยิ่งนักหากเธอไม่ยอมบอกที่อยู่ของมันจะต้องถูกขังอยู่ในนรก18ขุมแน่นอนทำให้นางเอกรู้สึกหวาดกลัวจากนั้นก็เป็นลมหมดสติไปองค์ชายสามจึงเดินเข้าไปหาเธอใกล้ๆเธอจึงใช้จังหวะนี้สาดผงลวงวิญญาณใส่เขาทำให้เขาตกอยู่ในอาการมึนงงและเห็นภาพหลอนนางเอกจึงเล่นละครเป็นแม่แท้ๆผู้ล่วงลับของเขาที่ถูกเขาปลิดชีพเพราะคิดว่านางเป็นสายลับแฝงตัวเข้ามาทำให้สายเลือดของเขามีมนทินไม่อาจขึ้นเป็นรัชทายาทได้ยกเว้นจะหาที่ซ่อนขุมทรัพย์หยกมังกรของตระกูลนางเอกได้ฮ่องเต้ถึงจะยอมแต่งตั้งเขาขึ้นเป็นรัชทายาทซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นโชคร้ายต่างๆของนางเอกและครอบครัวนางเอกจึงเล่นหลอกผีเขาคืนรับบทเป็นวิญญาณผีแม่มาทวงความยุติธรรมทั้งยังต่อว่าและสาปแช่งเขาด้วยถึงการกระทำอันชั่วร้ายทั้งหมดของเขาทำให้พระเอกที่ตามมาช่วยหลังจากรู้ว่านางเอกถูกองค์ชายสามหลอกให้มาที่ห้องลับจากคำบอกของสาวใช้คนสนิทของเธอที่ไปขอให้เขาตามมาช่วยเพราะกลัวนางเอกจะได้รับอันตรายเมื่อเขาได้ยินสิ่งที่นางเอกพูดออกมาจึงนึกสงสัยว่าเธอรู้เรื่องทั้งหมดได้ยังไงหรือความจริงแล้วเธอก็กลับชาติมาเกิดเช่นกันจึงรั้งรออยู่ด้านนอกเพื่อดูสถานการณ์ต่อไปจนกระทั่งองค์ชายสามคลั่งแทบเสียสติที่ถูกนางเอกปั่นหัวจนมุมจึงหยิบดาบขึ้นมาหวังจะปิดชีพเธอที่สวมบทเป็นวิญญาณผีแม่เขาอยู่พระเอกจึงเข้ามาช่วยจัดการองค์ชายสามจนสลบไปนางเอกเห็นดังนั้นจึงรีบแกล้งเป็นลมล้มลงไปเพื่อไม่ให้ถูกจับได้พระเอกจึงรีบพานางเอกกลับห้องทันทีและตามหมอมาตรวจดูอาการของเธอเมื่อหมอออกไปแล้วเธอก็ตกใจตื่นขึ้นมาและร้องโวยวายทำท่าตกใจหวาดกลัวพร้อมเรียกหาพระเอกและโผล่กอดเขาเอาไว้ก่อนจะเล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นที่อารามหลวงให้ฟัง
ว่าวันนี้เธอถูกผีหลอกพระเอกจึงคอยปลอบใจเธอให้เธอหายหวาดกลัวและอยู่เฝ้าจนเธอหลับไปเมื่อองครักษ์ของเขารู้เรื่องเข้าก็ไม่เชื่อว่านางเอกจะถูกผีเข้าจริงๆแต่พระเอกกลับเชื่อเธอสนิทใจเพราะเขาเองยังกลับชาติมาเกิดใหม่ได้ดังนั้นอะไรก็เกิดขึ้นได้ทั้งนั้นทำให้องครักษ์ได้แต่ปล่อยเลยตามเลยเพราะรู้ว่านายของตนข้างรักจนไม่ลืมหูลืมตาเขาให้แล้วห่าวเหมยสาวใช้คนสนิทของนางเอกที่บังเอิญเดินผ่านมาได้ยินสองนายบ่าวคุยกันจึงไปเล่าเรื่องนี้ให้นางเอกฟังทั้งยังบอกว่าพระเอกนั้นดูรักและห่วงใยเธอจริงๆแต่นางเอกก็ไม่อยากปักใจเชื่อห่าวเหมยจึงสงสัยว่าหากนางเอกไม่เชื่อใจองค์ชายสามแล้วแต่งงานกับเขาทำไมเธอจึงเล่าเรื่องอดีตที่เธอตกหลุมรักเขาให้นางฟังตั้งแต่การถูกวางแผนให้งูกัดจนตาบอดถูกแกล้งทำดีจนเธอหลงรักแต่สุดท้ายเขาก็ทรยศเธอทำให้ห่าวเหมยสงสารนางเอกจึงจะบอกความจริงให้เธอรู้ว่าแท้จริงแล้วคนที่อยู่ข้างกายนางเอกรับบทเป็นสามีเธออยู่นั้นคือองค์ชายเจ็ดพระเอกต่างหากแต่นางเอกก็ปฏิเสธที่จะฟังเพราะเธอรู้มาตลอดเช่นกันจึงรีบพูดตัดบททันทีหลังจากฮ่องเต้รู้เรื่องอารามหลวงถูกไฟไหม้ก็ส่งกริ้วมากเพราะคิดว่าเป็นลางไม่ดีพระเอกจึงต้องไปรับโทษฮ่องเต้จึงสั่งห้ามต่อไปเขาแอบช่วยเหลือนางเอกอีกเด็ดขาดและให้เขาหาที่ซ่อนขุมทรัพย์หยกมังกรให้เจอโดยเร็วหากไม่เช่นนั้นก็จะจัดการนางเอกด้วยตัวเองแทนพระเอกจึงรีบแก้ตัวว่าเขาไม่ได้แอบช่วยเธอแต่เพราะรู้แผนการที่องค์ชายสามร่วมมือกับทูตซุยอี้เพื่อก่อกบฏจึงทนอยู่เฉยไม่ได้เพราะมอบจดหมายลับที่ทั้งสองคนแอบติดต่อให้ฮ่องเต้ดูด้วยแต่เขากลับเผามันทิ้งไปและต่อว่าพระเอกคิดจะยืมมือตนกำจัดองค์ชายสามลูกในไส้ของเขาทำให้พระเอกจึงต้องรีบปฏิเสธทันทีจากนั้นฮ่องเต้ก็มอบป้ายคำสั่งทหารรักษาวังให้พร้อมกำชับห้ามทำให้ตนผิดหวังเป็นอันขาดก่อนจะปล่อยเขากลับไปซึ่งเหตุผลที่แท้จริงนั้นฮ่องเต้ต้องการทดสอบเหล่าองค์ชายลูกชายแต่ละคนของตนเพื่อดูว่าใครเหมาะสมที่จะเป็นรัชทายาทคนต่อไปอยู่จึงวางแผนให้พวกเขาชิงไหวชิงพริบกันเองเมื่อพระเอกกลับไปถึงตำหนักนางเอกก็ได้ช่วยเขาทำแผลทำให้พระเอกรู้สึกแปลกใจเธอจึงอ้างว่าเพราะเคยติดตามพ่ออยู่ในสนามรบมานานเลยพอจะรู้ว่าบาดแผลเขามีลักษณะยังไงแม้จะมองไม่เห็นก็ตามเพื่อคลายความสงสัยที่เขามีเช้าวันต่อมานางเอกรู้สึกสงสัยในตัวพระเอกมากขึ้นทุกทีว่าทำไมเขาถึงคอยช่วยเธอตลอดและยังเหมือนรู้เหตุการณ์ล่วงหน้าอีกที่สำคัญเมื่อชาติก่อนเขาทั้งอ่อนแอและไร้ความสามารถต่างกับตอนนี้อย่างสิ้นเชิงหรือความจริงแล้วเขาก็กลับชาติมาเกิดใหม่เช่นเดียวกับเธอหลังจากนั้นไม่นานทูตซิวอี้ก็ได้เดินทางมาเยือนแคว้นหนานองค์ชายสามจึงให้นางเอกแสดงร่ายรำในงานเลี้ยงต้อนรับในครั้งนี้ด้วยเพราะอยากให้เธอขายหน้าแต่เพราะทูตซิวอี้คนนี้มากๆในกามหลงสาวงามเธอจึงตั้งใจทำตัวให้โดดเด่นเพื่อดึงดูดความสนใจเขาจะได้ใช้โอกาสนี้จัดการเขาตัวปัญหาที่คอยยุยงแคว้นต่างๆให้ทำสงครามกันสร้างความเดือดร้อนให้ประชาชนไปทั่วแต่ดูเหมือนพระเอกจะรู้ทันแผนการนี้เขาจึงเสนอตัวเป็นคู่รำดับกับเธอในงานเลี้ยงด้วยทำให้ทูตซุยอี้ชื่นชมในฝีมือของพระเอกมากจึงอยากขอคำชี้แนะกับเขาเป็นการส่วนตัวพระเอกจึงใช้โอกาสนี้จะจัดการเขาด้วยตนเองแต่พิษผง5ศิลาในตัวเขากลับกำเริบขึ้นมาซะก่อนจึงต้องหนีเอาตัวรอดจากนั้นก็หมดสติสลบไปกลางทางทูตซุยอี้ที่ตามมาติดๆจึงจะเอาชีวิตเขาแทนแต่นางเอกที่แอบดูพวกเขามาตลอดเข้ามาขวางเอาไว้ได้ทันใช้ผงลวงวิญญาณเล่นงานเขาและผลักเขาตกน้ำไปจัดฉากว่าเป็นอุบัติเหตุเช้าวันต่อมาองค์ชายสามจึงเรียกพระเอกไปเข้าพบเพราะไม่เชื่อว่าทูตซิวอี้จะตกน้ำตายเองได้และคิดว่าเป็นฝีมือพระเอกที่คอยแอบขัดขวางแผนการของเขาอยู่เพราะคนสุดท้ายที่อยู่กับตาอ้วนคือเขาพระเอกจึงบอกว่าเมื่อคืนหลังแยกตัวกับตาอ้วนเขาก็เกิดอาการพิษกำเริบต้องการยารวมทั้งแผลเก่าที่ถูกฮ่องเต้ลงโทษก็ยังไม่หายดีจึงไร้เรี่ยวแรงและหมดสติไปแม่นางตัวที่มีทักษะทางการแพทย์อยู่บ้างจึงเข้าไปตรวจดูชีพจรให้และช่วยยืนยันกับองค์ชายสามว่าพระเอกตอนนี้อ่อนแออยู่จริงๆแต่องค์ชายสามก็ยังไม่เชื่อว่าตาอ้วนจะเมาและตกน้ำตายเองจริงๆจึงสั่งให้แม่นางต้วนไปสืบที่เกิดเหตุให้ได้เพื่อหาความจริงทำให้แม่นางต้วนเห็นเศษผงลวงวิญญาณกระจายอยู่เต็มพื้นที่เกิดเหตุรวมทั้งที่พื้นยังพบรอยรองเท้าประจำถิ่นของคนแคว้นเป่ยแคว้นของนางเอกอีกด้วยนางจึงรีบไปหานางเอกที่ตำหนักทันทีและคิดว่านางเอกแกล้งตาบอดอยู่แน่ๆรวมทั้งเรื่องเมื่อคืนต้องเป็นฝีมือเธอแน่นอนแต่ห่าวเหมยก็ช่วยปฏิเสธบอกว่าเมื่อคืนนางเอกอยู่ในห้องตลอดแต่แม่นางต้วนไม่เชื่อและจะพาเธอไปหาองค์ชายสามเพื่อพิสูจน์ความจริงแต่พระเอกเข้ามาขวางเอาไว้ได้ทันและไล่ให้แม่นางต้วนกลับไปทำให้นางแค้นใจมาก
จึงรีบกลับไปบอกองค์ชายสามทันทีเขาจึงเรียกพระเอกไปหาพร้อมให้หาวิธีพิสูจน์ว่าแท้จริงแล้วนางเอกตาบอดอยู่จริงๆหรือเปล่ารวมทั้งอยากรู้ด้วยว่าพระเอกยังจงรักภักดีกับเขาอยู่หรือไม่ทำให้พระเอกต้องจำใจหลอกนางเอกไปที่ห้องครัวโดยอ้างว่าพาเธอไปเที่ยวน้ำพุร้อนแต่แท้จริงแล้วเขากำลังพาเธอมายืนอยู่ต่อหน้ากระทะที่มีน้ำมันร้อนๆอยู่ทำให้เธอรู้สึกหวาดกลัวมากแต่ก็ต้องข่มใจเอาไว้เพราะองค์ชายสามกับแม่นางตวนนั่งอยู่ในมุมมืดของห้องเพื่อสังเกตดูเธออยู่จึงต้องแซงทำเป็นไม่รู้อะไรเพื่อไม่ให้พวกเขาเห็นพิรุธจากนั้นพระเอกก็ตักน้ำร้อนสาดใส่หน้านางเอกเธอจึงตกใจว่าเกิดอะไรขึ้นองค์ชายสามเห็นดังนั้นจึงรู้สึกพอใจและเชื่อว่านางเอกตาบอดจริงๆก่อนจะเดินออกไปพระเอกจึงรีบนำผ้ามาเช็ดหน้าให้เธอและขอโทษที่เขาลงมือแรงไปหน่อยพร้อมบอกว่าน้ำร้อนในกระทะแท้จริงแล้วมันคือน้ำมันผสมน้ำส้มสายชูที่ใช้รักษาโรคเท่านั้นเมื่อกลับไปถึงตำหนักนางเอกจึงถามเรื่องนี้กับสาวใช้ว่าหากใช้น้ำมันผสมกับน้ำส้มสายชูจะทำให้น้ำมันเกิดปฏิกิริยาเดือดได้แม้จากอุณหภูมิปกตินางเอกจึงรู้สึกประทับใจในตัวของพระเอกมากที่คิดหาวิธีช่วยเลี่ยงภัยให้เธอเสมอแต่จากเหตุการณ์นี้ก็ทำให้เธอรู้แล้วว่าองค์ชายสามเริ่มสงสัยในตัวเธอแล้วจึงวางแผนจะติดต่อกับกองกำลังเก่าของกองทัพบางส่วนที่ไม่ได้ติดตามมาที่แคว้นนานด้วยเพื่อขอความช่วยเหลือพาเธอออกไปจากที่นี่จึงมอบเงินให้สาวใช้คนหนึ่งที่มีฝีมือในการทำอาหารออกไปสร้างตัวข้างนอกเปิดร้านปล่อยให้นางเป็นอิสระแต่เธอมีข้อแม้เพียงข้อเดียวคือขอให้นางใช้สัญลักษณ์ลับของตนเป็นป้ายของร้านซึ่งสาวใช้ก็ตกลงด้วยความดีใจที่ได้เป็นอิสระและจะได้ทำตามความฝันที่มีร่วมกันกับคนรักทำให้องค์ชายสามที่สอดส่องดูเหตุการณ์มาตลอดหมั่นไส้ที่เห็นนางเอกเป็นที่รักของข้ารับใช้จึงให้คนไปจับตัวสาวใช้คนนั้นมาและพาไปหานางเอกที่ห้องเพื่อบอกเธอว่าเขาเห็นสาวใช้ทำตัวน่าสงสัยดึกแล้วก็ยังเดินเพ่นพ่านอยู่ด้านนอกจึงจับตัวมาสอบสวนซึ่งสาวใช้ก็ตอบคำถามทุกอย่างที่องค์ชายถามทำให้นางเอกร้อนใจกลัวแผนการของเธอจะถูกเปิดโปงทั้งยังรู้สึกว่าวันนี้สาวใช้ของเธอมีท่าทางแปลกๆอีกด้วยจึงรีบพูดแทรกเพื่อขัดจังหวะและอธิบายเรื่องทุกอย่างให้เขาฟังด้วยตนเองและขอโทษที่เธอไม่ได้ปรึกษาเขาก่อนเรื่องการปล่อยตัวสาวใช้คนนี้ให้เป็นอิสระเพราะเห็นนางมีฝีมือในการทำอาหารก่อนสาวใช้จะพูดขึ้นว่าแท้จริงแล้วคนที่อยู่กับนางเอกทุกวันไม่ใช่แต่ยังพูดไม่ทันจบก็ถูกองค์ชายสามปลิดชีพสิ้นใจไปทันทีจากนั้นกู่วาจาสัตว์ก็หลุดออกมาจากปากของนางทำให้นางเอกทั้งเสียใจและแค้นใจที่องค์ชายสามทั้งเลวและโหดเหี้ยมทำร้ายคนบริสุทธิ์ไม่เลือกหน้าเธอจึงแกล้งทำท่าหวาดกลัวเพราะได้กินข้าวเลือดหรือจะมีมือสังหารรอบเข้ามาอีกแล้วและจะใช้ปิ่นเล่นงานเขาองครักษ์ของเขาจึงตีเธอจนสลบไปพระเอกจึงรีบพุ่งเข้ามาจัดการองครักษ์ทันทีเพราะกล้าทำร้ายนางเอกยิงในดวงใจของเขาก่อนจะรีบอธิบายกับองค์ชายสามพี่ชายต่างแม่ของตนว่าพวกเขายังไม่รู้ที่ซ่อนขุมทรัพย์ยกมังกรเลยดังนั้นจะทำร้ายนางเอกเพราะคำยุยงของคนถอยไม่ได้องค์ชายสามจึงบอกว่าเรื่องทั้งหมดไม่ใช่ความคิดขององครักษ์เขาแค่อยากทดสอบกูว่าจะสัตว์ดูก็เท่านั้นว่ามันพร้อมหรือยังเพราะจะได้นำมาใช้กับนางเอกเพราะทนต่อไปไม่ไหวอีกแล้วแต่วันนี้เธอสลบไปแล้วจึงต้องยอมกลับไปก่อนวันต่อมาแม่นางต้วนไปหานางเอกที่ห้องเพราะนางทนไม่ไหวที่เห็นพระเอกคอยปกป้องเธออยู่ตลอดเช่นกันจึงแอบใช้เลือดตัวเองเลี้ยงกู่วาจาสัตว์และแอบผสมน้ำชาให้นางเอกดื่มโดยอ้างว่าทางวังได้รับของกำนันเป็นชาชั้นเลิศจากต่างแคว้นจึงส่งมาให้ตำหนักต่างๆได้ลิมรสด้วยจึงนำมาฝากนางเอกในวันนี้แม้นางเอกจะพยายามบ่ายเบี่ยงว่าไม่ชอบกลิ่นแม่นางต้วนก็ไม่ล้มเลิกความตั้งใจง่ายๆทำให้เธอยากจะหาทางเลี่ยงจังหวะนั้นพระเอกก็เข้ามาหาพวกเธอพอดีนางเอกจึงรีบหยิบชาถ้วยนั้นมาดื่มและดึงเขาเข้ามาจูบอย่างดูดดื่มต่อหน้าต่อตาแม่นางต้วนและแอบคายนอนกูให้เขาในตอนที่เขากำลังตกใจและเคลิ้มเคลิ้มกับรสจูบของเธอทำให้แม่นางต้วนทนดูไม่ได้จึงรีบออกไปด้วยความหงุดหงิดพอดีกับองค์ชายสามเดินมาหานางเอกที่ตำหนักนางจึงรีบเข้าไปขวางเอาไว้ก่อนและถามว่าเขาดูเร่งรีบมีธุระอะไรจัดการกับนางเอกหรือองค์ชายสามจึงบอกว่าเขาอยากได้ที่ซ่อนขุมทรัพย์ยกมังกรใจจะขาดแล้วจึงจะมาถามนางเอกด้วยตัวเองเพราะทั้งพระเอกและนางตากสืบอะไรไม่ได้สักทีไม่อยากทนเล่นละครกับนางเอกอีกต่อไปแล้วพร้อมบอกให้แม่นางต้นไปนำหนอนกูมาให้เขาจะใช้มันตอนนี้ทำให้นางร้อนใจกลัวว่าจะถูกจับได้ว่าตนแอบขโมยมันมาใช้ไม่พอพระเอกยังเป็นคนถูกมันเล่นงานอยู่ด้วยจึงกลัวว่าองค์ชายสามจะใช้โอกาสนี้หลอกถามความจริงทุกอย่างจากเขาถ้าเป็นแบบนั้นขึ้นมาเขาก็จะถูกจัดการแน่จึงรีบหาข้ออ้างมาขวางองค์ชายสามเอาไว้บอกว่าวันนี้ตนแวะมาตรวจดูสุขภาพนางเอกพบว่าร่างกายเธออ่อนแอมากน่าจะเพราะเหตุการณ์เมื่อคืน
จึงอยากให้เขาเลื่อนแผนนี้ออกไปก่อนเพราะหากร่างกายเธอทนพิษไม่ไหวเสียชีวิตขึ้นมาทุกอย่างที่วางแผนมาอย่างยาวนานจะสูญเปล่าเอาได้ทำให้องค์ชายสามหัวเสียมากที่เขาต้องทนรอไปอีกแต่เพราะกลัวงานใหญ่จะเสียมากกว่าจึงยอมเชื่อนางแม่นางตวนจึงรีบปลอบใจเขาและชวนเขาไปทำเรื่องสนุกๆด้วยกันจนเขาคล้อยตามจากนั้นนางก็หลอกทำวิธีถอนพิษกูกับเขาไปด้วยทำให้นางเอกที่แอบฟังอยู่ด้านในห้องเมื่อเห็นทั้งสองคนเดินจากไปแล้วจึงถามสิ่งที่เธออยากรู้จากพระเอกในตอนที่ถูกพิษอยู่ทันทีทำให้นางเอกได้รู้ความจริงทุกอย่างว่าพระเอกนั้นแอบรักเธอมาตลอดจึงคอยปกป้องเธอและได้รู้ความจริงสักทีว่าทำไมองค์ชายสามถึงเกลียดเธอนักหนาทั้งที่เธอนั้นรักเขาจนหมดหัวใจเพราะแท้จริงแล้วการเจอกันครั้งแรกระหว่างเขาและเธอนั้นทั้งสองคนได้ประลองฝีมือกันต่อหน้าฮ่องเต้และกองทัพแต่องค์ชายสามแพ้ยับเยินให้กับนางเอกทำให้เขาแค้นใจมากจึงเกลียดเธอและอยากแก้แค้นเอาคืนเธอมาตลอดเมื่อฮ่องเต้มอบหมายภารกิจให้เขาชิงขุมทรัพย์หยกมังกรประจำตระกูลของนางเอกมาให้ได้เพื่อแลกกับตำแหน่งรัชทายาทเขาจึงวางแผนให้เธอถูกงูกัดโดนพิษจนตาบอดและเสแสร้งแกล้งทำคอยอยู่ข้างกายเธอดูแลเธอจนทำให้เธอตกหลุมรักเพื่อให้ได้ในสิ่งที่เขาต้องการและแก้แค้นเธอไปด้วยเพราะหากไม่ทำแบบนี้เขาไม่มีทางที่จะสู้เธอได้หรือหาโอกาสเข้าใกล้เธอได้เลยเพราะเธอฉลาดและดูคนออกในวันแต่งงานองค์ชายสามจึงจัดงานแบบปิดเชิญเฉพาะแขกคนสนิทแค่ไม่กี่คนและใช้โอกาสนี้สังหารครอบครัวของเธอจนหมดและตั้งใจให้เธอใช้ชีวิตอย่างยากลำบากมีแต่ความทุกข์ทรมานในทุกๆวันเรียกได้ว่าจิตใจชั่วช้าโหดร้ายสุดๆทำให้พระเอกที่แอบรักนางเอกมาตลอดหลงรักเธอตั้งแต่ตอนแรกที่เจอกันเช่นกันรู้สึกสงสารเธอมากแต่เพราะเขาก็ไร้อำนาจจึงคอยปกป้องเธอเสมอและรอวันที่จะช่วยเธอให้หลุดพ้นจากชะตากรรมนี้เช่นกันจากนั้นไม่นานองครักษ์พระเอกก็บุกเข้ามาช่วยนำเลือดจากหัวใจแม่นางต้วนคนเลี้ยงมันคนล่าสุดมาให้เขาดื่มเพื่อถอนพิษกูให้เขาเมื่อมันออกมาแล้วก็จัดการนอนตัวปัญหาทิ้งทันทีและพาพระเอกกลับไปรักษาตัวหลังจากนางเอกรู้ความจริงจากปากพระเอกเธอก็เริ่มรู้สึกหวั่นไหวแต่เพราะเคยพลาดมาแล้วเธอจึงยังไม่เชื่อใจเขาว่าที่เขาทำทุกอย่างลงไปก็เพราะรักเธอจริงๆบางทีเขาก็แค่อยากได้ที่ซ่อนคุมทรัพย์ยกมังกรเช่นกันเพื่อตำแหน่งรัชทายาทก็ได้จึงหักห้ามใจตัวเองเอาไว้ไม่ให้เผลอไปกับลมปากของเขาวันต่อมาเมื่อองค์ชายสามรู้ว่านอนกูถูกทำลายไปแล้วเขาจึงโมโหอาละวาดอย่างหนักลงมือทำร้ายแม่นางตวนและไปหาเรื่องนางเอกบังคับเธอให้บอกที่ซ่อนมันกับเขานางเอกจึงหมดความอดทนขอหย่ากับเขาทันทีในเมื่อเขากล้าลงมือทำร้ายเธอรังแกกันขนาดนี้แสดงว่าเขาคงหมดเยื่อใยไม่ได้รักเธอแล้วทำให้องค์ชายสามจึงโกรธและอาละวาดและจะเอาชีวิตเธอให้ได้พระเอกจึงเข้ามาช่วยจัดการและให้คนพาเขากลับไปส่งที่ตำหนักก่อนพร้อมสั่งห้ามทุกคนแพร่งพรายเรื่องนี้ออกไปเด็ดขาดเพราะจะทำให้ราชวงศ์เสื่อมเสียเอาได้แต่ตกกลางดึกคืนนั้นพระเอกก็ปลอมตัวเป็นมือสังหารแอบเข้าไปเล่นงานองค์ชายสามตัดแขนข้างที่เขาใช้ทำร้ายนางเอกในตอนกลางวันเพื่อแก้แค้นให้เธอนางเอกที่แอบเห็นการกระทำของเขาจึงรู้สึกซึ้งใจมากที่อย่างน้อยชาตินี้เธอก็มีคนที่คอยปกป้องส่วนด้านแม่นางต้วนเธอก็ถูกองค์ชายสามใช้เป็นสนามอารมณ์เพราะช่วงนี้อะไรก็ไม่ได้ดั่งใจเขาทำให้นางเจ็บปวดทั้งกายและใจเมื่อนางเอกรู้เรื่องจากสาวใช้เธอจึงแวะไปเยี่ยมเพราะรู้สึกเห็นใจที่นางเองก็ตกเป็นเครื่องมือของพวกผู้ชายและอาสาช่วยทายาทที่แพ้ให้ไม่พอยังพูดเตือนสติให้นางรู้จักรักตัวเองและยืนด้วยลำแข้งตัวเองให้มากกว่าหวังพึ่งพวกผู้ชายทำให้แม่นางต้วนไม่พอใจเพราะคิดว่านางเอกพยายามยุให้นางกับพระเอกแตกหักกันแม้นางจะต้องทำงานเสี่ยงแค่ไหนเพื่อช่วยเขานางก็เต็มใจเพราะเขาเคยช่วยนางเอาไว้ในตอนที่ตกต่ำที่สุดในชีวิตหากเขาไม่โผล่เข้ามาในตอนนั้นนางคงถูกคนย่ำยีและกลายเป็นร่างไร้วิญญาณนานแล้วนางเอกจึงได้รู้ว่าแท้จริงแล้วแม่นางต้วนจะรักคนที่ช่วยนางในช่วงที่แย่ที่สุดในชีวิตนี่เองแต่ชาติก่อนคนที่ช่วยนางเอาไว้คือองค์ชายสามนางจึงยอมถวายชีวิตรับใช้เขาแต่ชาตินี้ทำไมถึงกลายเป็นพระเอกไปได้ทำให้เธอยิ่งสงสัยว่าพระเอกต้องกลับชาติมาเกิดเหมือนเธอแน่ๆถึงคาดเดาเหตุการณ์ล่วงหน้าได้ทุกอย่างเปลี่ยนเส้นเรื่องได้ถึงขนาดนี้นางเอกจึงยิ่งรู้สึกเห็นใจแม่นางต้วนเพราะชาติที่แล้วเธอก็ถูกความรักบังตาถูกหลอกใช้จนต้องจบชีวิตอย่างน่าเวทนาจึงวางขวดยาเอาไว้ให้พร้อมพูดทิ้งท้ายว่าเจ้าจริงใจกับเขาแล้วเขาล่ะจริงใจกับเจ้าหรือไม่คนเราล้วนต้องมีชีวิตและเส้นทางเป็นของตัวเองและเดินจากไปปล่อยให้แม่นางต้วนน้ำตาไหลนองหน้าอยู่เพียงลำพังพอลึกๆก็รู้อยู่แก่ใจดีว่าพระเอกไม่เคยมีใจให้ตนตกดึกคืนนั้นนางเอกอยากพิสูจน์ความจริงใจของพระเอกว่าเธอจะสามารถไว้ใจเชื่อใจเขาได้หรือไม่จึงบอกกับเขาว่าเธอรู้แล้วว่าเขาไม่ใช่องค์ชายสาม
แต่คือองค์ชายเจ็ดใช่หรือไม่ทำให้พระเอกพูดไม่ออกก่อนจะปฏิเสธว่าไม่ใช่เขาคือองค์ชายสามชายที่เธอรักและแต่งงานด้วยแต่เพราะวันก่อนเขาเมาจึงพลาดพลั้งทำร้ายเธอไปหวังว่าเธอจะไม่ขุ่นเคืองใจทำให้นางเอกรู้สึกผิดหวังกับคำตอบที่เธอได้รับเพราะเธออยากให้เขาพูดความจริงกับเธอแต่ในเมื่อเขายังเลือกที่จะปิดบังต่อไปเธอจึงตัดสินใจจะทำตามแผนการที่วางเอาไว้ด้วยตัวเองเพียงลำพังจากนั้นเธอก็ชวนเขาดื่มสุราด้วยกันและยั่วยวนเขาเต็มที่เพื่อให้เขาเคลิ้มลงไหลเพื่อจะจัดการเขาตอนเขาเผลอแต่พระเอกก็หักห้ามใจเอาไว้ได้เพราะไม่อยากเอาเปรียบเธอก่อนจะว่าเธอเมามากแล้วและเดินหนีไปทำให้นางเอกสับสนไปหมดว่าพระเอกแท้จริงแล้วเขาต้องการอะไรกันแน่เขารักเธอจากใจจริงเหรอหากเป็นเช่นนั้นทำไมยังต้องโกหกอยู่อีกแต่เธอก็ไม่มีเวลามานั่งคิดเรื่องนี้แล้วเพราะเสียเวลาทนอยู่ที่นี่ต่อไปไม่ได้แล้ววันต่อมาเธอจึงไปหาองค์ชายสามที่ตำหนักและบอกว่าเธอนึกออกแล้วว่าขุมทรัพย์หยกมังกรอยู่ที่ไหนซึ่งเธอจำได้เลือนรางว่าอยู่แถวเชิงเขานั้นติดชายแดนทำให้องค์ชายสามดีใจมากจึงรีบระดมคนออกเดินทางไปที่นั่นทันทีนางเอกจึงใช้โอกาสนี้แอบไปหาองค์หญิงใหญ่ที่หุบเขาแต่พระเอกก็ตามติดเธออยู่ตลอดและอาการถูกพิษก็กำเริบระหว่างทางเธอจึงต้องพาเขาไปหาที่พักเมื่อพระเอกฟื้นขึ้นมานางเอกก็เค้นถามความจริงจากเขาทันทีว่าเขาจะปิดบังเธอไปถึงเมื่อไหร่ว่าแท้จริงแล้วคนที่ช่วยเธอในตอนที่ถูกพิษงูจนตาบอดไปชั่วขณะในตอนนั้นแท้จริงคือเขาซึ่งเหตุการณ์นี้เป็นเหตุผลที่ทำให้เธอหลงรักองค์ชายสามแต่วันนี้เธอลองถามเขาดูเขากลับจำไม่ได้แต่คนที่จำได้กลับเป็นพระเอกแสดงว่าเขาคือคนที่สวมรอยแทนมาตั้งแต่เริ่มไม่ใช่เพิ่งมาสวมรอยหลังจากแต่งงานแล้วจะปิดบังเธอไปถึงเมื่อไหร่ทำไมเขาถึงต้องยอมยกทุกอย่างให้องค์ชายสามด้วยพระเอกจึงบอกกับเธอว่ามีเหตุการณ์บางเรื่องเขาก็แยกที่จะอธิบายเพราะในวัยเด็กเขาบังเอิญเห็นองค์ชายสามสังหารบรรดาของตัวเองเพราะโกรธที่รู้ว่าแม่เป็นสายลับต่างแคว้นทำให้เขาไม่ได้ขึ้นเป็นรัชทายาทแต่เพราะตอนนั้นเขาอ่อนแอไร้ความสามารถหากไม่ยอมโอนอ่อนกินยาพิษที่องค์ชายสามมอบให้เพื่อคอยอยู่ทำงานให้เขาป่านนี้ก็คงเป็นร่างไร้วิญญาณไปนานแล้วและคงไม่ได้เจอกับเธอดังนั้นเขาจึงเลือกที่จะใช้ชีวิตอยู่เพื่อจะได้คอยปกป้องเธอทำให้นางเอกรู้สึกสับสนจึงโปะยาสลบใส่เขาเพื่อไม่ให้พูดต่อเพราะโกรธมากอยู่ก่อนจะรีบขึ้นเขาไปทันทีโชคดีที่ยาฤทธิ์ไม่แรงพระเอกจึงตามเธอไปได้ทันทั้งสองคนจึงเข้าไปพบองค์หญิงใหญ่ด้วยกันแต่นางเอกก็ยังไม่หายโกรธเขาง่ายๆหลังจากได้พบกับองค์หญิงใหญ่เธอก็ขอให้นางช่วยติดต่อกับกองกำลังเก่าของครอบครัวให้เห็นแก่ความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันในอดีตโดยอ้างว่าตั้งแต่แต่งงานมาองค์ชายสามรังแกเธอมาตลอดไม่พอยังให้พระเอกสวมรอยเป็นเขามาอยู่ข้างกายแทนอีกด้วยและเรื่องนี้พระเอกก็ยอมที่จะเป็นพยานให้แล้วด้วยองค์หญิงจึงแซวเขาว่าในที่สุดก็ยอมเอ่ยปากพูดทำให้นางเอกโกรธมากเพราะคิดว่าทุกคนต่างสมรู้ร่วมคิดกันมาตลอดจึงรู้สึกผิดหวังทั้งที่ก่อนลุงของเธอจะเสียชีวิตยังเอ่ยปากคิดถึงองค์หญิงใหญ่อยู่ตลอดทำให้นางรู้สึกจุกในอกที่ได้รู้ว่าคนรักเก่ายังไม่เคยลืมตัวเองด้วยความเสียใจอาการป่วยของนางจึงกำเริบซึ่งนางเองก็ถูกพิษเช่นกันและตอนนี้ยาพิษก็ได้เข้าสู่หัวใจแล้วทำให้นางเอกรู้สึกสับสนงงไปหมดว่าแท้จริงมันเกิดเรื่องอะไรขึ้นกันแน่องค์หญิงจึงให้พระเอกบอกความจริงทุกอย่างให้นางเอกฟังดีกว่าคอยปิดบังเพราะอยากปกป้องแต่เธอนั้นกลับอยากรู้ความจริงมากกว่าพระเอกจึงเล่าทุกอย่างให้เธอฟังว่าเรื่องทุกอย่างแท้จริงแล้วเป็นแผนการของฮ่องเต้แคว้นนั้นเสด็จพ่อของเขามาตั้งแต่แรกแต่งเรื่องสายลับขึ้นมาทำให้องค์ชายสามต้องสังหารแม่ของตนกระตุ้นให้เขากระหายในอำนาจและโศกนาฏกรรมของเธอกับครอบครัวก็เป็นฮ่องเต้ที่อยากได้ขุมทรัพย์หยกมังกรมาครอบครองจึงให้องค์ชายสามชิงมันมาให้ได้ทุกคนที่ไม่เห็นด้วยล้วนถูกสังหารหรือหากยังมีประโยชน์ก็วางยาพิษเพื่อเลี้ยงเอาไว้ใช้งานทำให้นางเอกได้ฟังก็รู้สึกเห็นใจพระเอกและองค์หญิงมากที่พวกเขาก็ตกเป็นเครื่องมือของคนชั่วเช่นกันจึงขอให้พวกเขาช่วยติดต่อกับกองกำลังเก่าที่ยังเหลืออยู่ที่แคว้นเป่ยให้แต่ก็ไม่มีหวังเพราะพระเอกพยายามติดต่อมาหลายครั้งแล้วแต่ก็ไม่ได้รับการตอบกลับแต่อย่างใดจากนั้นทุกคนก็ได้ยินเสียงเอะอะด้านนอกซึ่งองค์ชายสามพาทหารบุกขึ้นมาถึงหุบเขาได้แล้วเพราะโกรธที่ถูกนางเอกหลอกให้พามาที่ชายแดนทำให้เขาต้องเสียเวลาหาขุมทรัพย์ที่ไม่มีอยู่จริงทั้งวันองค์หญิงจึงรีบออกไปรับหน้าแทนพร้อมประกาศว่านางจะช่วยเป็นพยานให้นางเอกทูลเรื่องขอหย่าเพราะเขาข่มเหงรังแกนางทำให้ได้รับความเจ็บช้ำน้ำใจและให้เขาติดต่อหากองกำลังเก่าของพ่อนางเอกด้วยแต่เขาปฏิเสธพร้อมบอกว่ากองกำลังเก่าของพ่อเธอตอนนี้กลายเป็นกบฏไปแล้วเพราะลอบสังหารแม่ทัพและตระกูลและกำลังถูกตามจับอยู่ทำให้นางเอกที่ยืนฟังอยู่ด้านในแค้นใจมากที่องค์ชายสามทั้งสารเลวและหน้าด้านสุดๆจึงคิดจะกลับไปจัดการเรื่องนี้ให้จบ
จึงโปะยาสลบใส่พระเอกอีกครั้งพร้อมฝังจูบไม่ให้เขาติดตามเธอกลับไปได้อีกพระเอกจึงได้รู้ความจริงว่าแท้จริงแล้วนางเอกไม่ได้ตาบอดจากนั้นก็สลบไปนางเอกจึงเดินร้องไห้ออกมาจากด้านในพร้อมขอโทษที่เธอเพิ่งรู้ว่าแท้จริงแล้วองค์ชาย3พยายามช่วยครอบครัวเธอมาตลอดในเมื่อเธอเข้าใจเขาผิดเธอก็ยินดีกลับไปกับเขาด้วยขอเพียงแค่เขาแก้แค้นให้ครอบครัวเธอได้ไม่พอเธอยังจะบอกที่ซ่อนขุมทรัพย์หยกมังกรด้วยเพื่อเป็นการตอบแทนทำให้องค์ชายพึงพอใจมากที่เขากลับมามีแต้มเหนือกว่าเธออีกครั้งเช้าวันต่อมาเมื่อพระเอกตื่นขึ้นมาเขาก็รีบตามกลับไปหานางเอกทันทีแต่ถูกกองกำลังขององค์ชาย3ดักซุ่มอยู่ระหว่างทางเพื่อรอกำจัดเขาอยู่ทั้งสองฝ่ายจึงปะทะกันก่อนพระเอกจะล่วงตกลงน้ำไปเช้าวันต่อมาองค์ชาย3จึงนำเรื่องนี้ไปบอกให้นางเอกรู้ทำให้เธอรู้สึกเสียใจจนแสดงอาการตื่นตระหนกออกมาองค์ชาย3จึงถามอย่างเชิงเธอดูว่าเธอคงไม่ได้มีใจให้พระเอกไปแล้วหรอกนะเธอจึงรีบปฏิเสธเพราะพระเอกเคยหลอกเธอมาก่อนแต่องค์ชาย3ก็หลอกเธอเช่นกันหากเขาอยากให้เธอมอบขุมทรัพย์หยกมังกรให้จริงๆก็ให้เธอได้เจอกองกำลังเดิมที่ยังจงรักภักดีกับครอบครัวเธออยู่ก่อนเพื่อแสดงความจริงใจหากไม่เช่นนั้นแล้วเธอก็พร้อมจบชีวิตตัวเองตามครอบครัวไปเพื่อซ่อนมันเอาไว้ตลอดกาลองค์ชาย3จึงต้องพาลุงเฉินมือขวาของพ่อเธอมาหาแต่เธอจับสังเกตได้ว่าเขาดูบาดกลัวองค์ชาย3อยู่ไม่น้อยเธอจึงพอจะเดาออกว่าแท้จริงแล้วนอนบนไส้ที่ทำให้ครอบครัวเธอถูกกวาดล้างอย่างไม่เป็นธรรมก็คือคนใกล้ตัวนี่เองเธอจึงแกล้งพูดกับลุงเฉินเพื่อให้องค์ชาย3ระแวงในตัวเขาว่าเธออยากให้องค์ชาย3ช่วยแก้แค้นให้กับครอบครัวเธอจริงๆแต่เธอไม่รู้ว่าขุมทรัพย์นั่นอยู่ที่ไหนลุงเฉินต่างหากที่น่าจะรู้เพราะทำงานใกล้ชิดกับพ่อของเธอมาตลอดและหากทำเรื่องนี้สำเร็จตำแหน่งสำคัญในกองทัพก็ยังคงเป็นของเขาอยู่ดีอย่าได้ปิดบังองค์ชาย3อีกต่อไปเลยทำให้องค์ชาย3โกรธลุงเฉินมากหลังจากส่งนางเอกกลับห้องไปแล้วเขาจึงคาดคั้นเอาความจริงจากลุงเฉินให้ได้หากไม่ยอมบอกก็จะเอาชีวิตของเขาทันทีลุงเฉินจึงลนลานปฏิเสธว่าเขาไม่เคยรู้เรื่องนี้จริงๆคนที่รู้น่าจะเป็นนางเอกมากกว่าเพราะพ่อของเธอมักพูดเสมอว่าเธอคือสิ่งล้ำค่าที่สุดในชีวิตของเขาทำให้องค์ชาย3เริ่มคิดได้เพราะก่อนแต่งงานพ่อของเธอก็มักฝากฝังให้เขาดูแลเธอให้ดีหากเขาดีกับเธอก็จะพบว่าเธอคือสิ่งที่ล้ำค่าที่สุดแน่นอนองค์ชาย3จึงยิ้มออกมาด้วยความดีใจที่ในที่สุดเขาก็รู้ว่าแท้จริงแล้วขุมทรัพย์หยกมังกรน่าจะอยู่บนตัวนางเอกนั่นแหละตกเย็นวันนั้นเขาจึงบุกเข้าไปปลุกปล้ำเธอนางเอกจึงพยายามดิ้นรนหนีไปเพราะถูกเขาโปรยยาใส่ก่อนพระเอกจะโผล่มาช่วยทำให้นางเอกดีใจมากที่เขายังมีชีวิตอยู่องค์ชาย3จึงรู้ว่าเธอมองเห็นจึงแค้นใจมากที่ผ่านมาถูกหลอกมาตลอดจึงระดมกำลังทหารออกมาจับกุมพวกเขาทันทีพระเอกจึงให้องครักษ์พานางเอกหนีไปก่อนเพราะตัวเขาเองตอนนี้ก็กำลังไม่มากพอนางเอกก็ถูกยาพิษอีกคงยากหากจะหนีไปพร้อมกันเช้าวันต่อมาเมื่อนางเอกฟื้นขึ้นมาองครักษ์พระเอกก็พาเธอไปที่ห้องลับแห่งหนึ่งเพื่อพาเธอไปเจอพ่อกับแม่ที่พระเอกได้แอบช่วยชีวิตเอาไว้เพราะองค์ชาย3ไม่ได้สังหารทั้ง2คนในวันแต่งงานแต่ขังไว้และทรมานเพื่อทำที่ซ่อนขุมทรัพย์หยกมังกรเมื่อมีโอกาสจึงได้แอบพาพวกท่านหนีและพามาซ่อนตัวเอาไว้ทำให้นางเอกรู้สึกซึ้งใจกับทุกสิ่งที่พระเอกทำให้และเชื่อแล้วว่าเขารักและจริงใจกับเธอถึงทำเพื่อเธอมากมายขนาดนี้จึงตั้งใจจะไปช่วยเขากลับมาพ่อของเธอจึงมอบตาพยัคฆ์ของกองทัพที่เขาซ่อนเอาไว้ให้เพื่อไปเรียกกำลังพลเดิมที่ซ่อนตัวอยู่ไปด้วยวันต่อมาทั้งสองฝ่ายจึงนัดเจอกันที่กำแพงนอกเมืององค์ชาย3บอกให้นางเอกมอบที่ซ่อนขุมทรัพย์ให้แลกกับชีวิตพระเอกโดยให้เธอถอดเสื้อผ้าออกทีละชิ้นทีละชิ้นระหว่างที่เดินมาหาเขาทำให้พระเอกคับแค้นใจมากที่คนที่เขารักถูกดูหมิ่นเหยียดหยามถึงเพียงนี้แต่เพราะถูกทรมานมาอย่างหนักทั้งยังถูกพิษอีกจึงแทบไม่มีเรี่ยวแรงจะต่อสู้เมื่อนางเอกและพระเอกเดินมาบรรจบกันกลางทางเขาก็กระซิบกับเธอว่าแม้วันนี้เขาต้องตายก็พร้อมยอมแลกแต่นางเอกปฏิเสธน้ำใจนี้และขอให้เขามีชีวิตอยู่ต่อเมื่อพระเอกไปถึงจุดที่ปลอดภัยแล้วนางเอกก็ถอดเสื้อชิ้นสุดท้ายออกเผยให้เห็นแผ่นหลังที่เต็มไปด้วยเลือดเพราะก่อนออกเดินทางเธอได้ให้แม่นางต้วนทำลายแผนที่บนหลังให้ในเมื่อมันคือต้นตอของปัญหาจึงกำจัดมันทิ้งไปให้มันกลายเป็นความลับตลอดกาลไม่ต้องมีผู้ใดได้ครอบครองทำให้องค์ชาย3แทบสติแตกที่ถูกนางเอกหลอกอีกแล้วจากนั้นทั้งสองฝ่ายก็สู้กันแต่เพราะฝ่ายขององค์ชาย3คนน้อยกว่าเขาจึงต้องถอยกลับไปก่อนหลังจากเหตุการณ์สงบนางเอกก็พาพระเอกกลับไปยังที่พักเมื่อเขาฟื้นขึ้นมาทั้ง2คนก็ได้ปรับความเข้าใจกันและพูดความจริงทุกอย่างให้กันและกันฟังจนได้รู้ว่าต่างฝ่ายต่างได้โอกาสกลับชาติมาเกิดใหม่ที่สำคัญนางเอกก็ได้รู้ด้วยเช่นกันว่าคนที่อยู่ข้างใกล้เธอในวินาทีสุดท้ายคือพระเอกและเขาก็ถูกแม่นางต้วนสังหารจึงตั้งจิตอธิษฐานหากได้เกิดใหม่จะคอยอยู่เคียงข้างและปกป้องเธอนางเอกจึงขอให้พระเอกหากเขารักเธอจริง
ก็จงรักชีวิตตัวเองด้วยปกป้องตัวเองให้ดีอย่าทำให้ตัวเองต้องลำบากหรือตกอยู่ในอันตรายเพราะมันคือวิธีการแสดงความรักที่ดีต่อกันจะได้ไม่มีใครต้องทุกข์ใจเพราะเธอก็จะทำเช่นนั้นเหมือนกันจากนั้นทั้งสองคนก็กอดกันในเมื่อรู้สาเหตุของการเวียนว่ายตายเกิดวังวนของความทุกข์ทรมานทั้งหมดแล้วพระเอกกับนางเอกก็ร่วมมือกันกำจัดคนชั่วเพื่อจบวงจรนี้นำกองทัพบุกเข้ายึดเมืองหลวงทันทีและสามารถกำจัดหนอนบอนไส้ของครอบครัวนางเอกได้แม่นางต้วนที่แอบได้ยินพระเอกนางเอกคุยกันถึงเรื่องอดีตชาตินางก็แอบปลอมตัวเป็นทหารและลอบทำร้ายองค์ชาย3เพื่อชดเชยสิ่งที่นางเคยทำลงไปจนถูกเขาปลิดชีพกลางสนามรบนางจึงยิ้มออกมาทั้งน้ำตาที่ต่อไปนี้จะไม่ติดค้างอะไรกับใครอีกแล้วจากนั้นพระเอกกับนางเอกก็ร่วมกันต่อสู้จนสามารถเอาชนะองค์ชาย3ได้ก่อนจะบุกเข้าสู่วังหลวงซึ่งฮ่องเต้กำลังรอพวกเขาอยู่เพราะพอจะเดาผลลัพธ์ของเรื่องนี้ได้ทั้งยังเตรียมราชองค์การแต่งตั้งพระเอกเป็นรัชทายาทเอาไว้แล้วด้วยเพื่อให้เขากับนางเอกต่อสู้กันเองไม่พอยังวางยาพิษในน้ำชาและมอบให้เธอดื่มด้วยนางเอกไม่จะรู้ทันแต่ก็เกรงทำตามเขาไปแต่ความจริงแล้วเธอได้ให้สายลับที่แอบซ่อนตัวอยู่ในวังสลับตัวยาออกไปก่อนแล้วจึงไม่เป็นอะไรแต่กลับใส่ยาพิษไว้ในกำยานของฮ่องเต้แทนพร้อมพูดเยาะเย้ยเขาว่าผลกรรมที่เขาก่อไว้ย้อนกลับมาเล่นงานเขาแล้วจากนั้นองครักษ์ของพระเอกก็ปรากฏตัวออกมาและบอกว่าเขาคือลูกของข้ารับใช้ที่เขาเคยย่ำยีจนท้องไม่พอยังส่งคนไปจัดการแม่ของเขาในตอนที่ตั้งครรภ์เขาอีกวันนี้เขากลับมาทวงบัลลังก์แล้วทำให้ฮ่องเต้แค้นใจจนกระอักเลือดสิ้นใจไปพระเอกจึงมอบราชองค์การให้กับน้องชายต่างแม่ที่เขาตามหาและฝึกสอนวิทยายุทธให้เพื่อที่จะให้มาสืบทอดบัลลังก์ต่อไปส่วนเขากับนางเอกนั้นก็เลือกไปใช้ชีวิตอิสระอย่างมีความสุขไม่ข้องเกี่ยวกับความขัดแย้งใดๆอีกจบบริบูรณ์